ในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ discipline ครับวินัยหากท่านมีวินัยไม่ว่าท่านจะมีความปรารถนาในเรื่องอะไรก็ตามท่านจะหาทางลงมือทำแล้วสร้างความสม่ำเสมอจนผลลัพธ์มันเกิดขึ้นได้ดังนั้นนี่คือตัวแปรสำคัญครับที่จะทำให้ทุกนิยามความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของท่านเราจะมาเรียนรู้เรื่องวินัยกันคือเหตุผลที่ผมนำบทเรียนนี้มานะครับในช่วงเวลาที่ผมกำลังอัดคลิปนี้อยู่ทุกท่านน่าจะเห็นว่าทาง The Library Learn นะครับทั้งผู้ร่วมงานและผมได้นำเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของ spiritual เรื่องของการจัดการ state ก็เลยเป็นโอกาสดีครับที่เราจะกลับมาในโลกของ physical กันบ้างวินัยครับเราจะพูดถึงวินัยที่เชื่อมโยงกับโลก physical แล้วเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะเข้าใจครับก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าไม่ว่าท่านจะมีนิยามความสำเร็จอะไรทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้นจากการทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอทุกท่านเห็นด้วยไหมครับเรื่องนี้ผมเชื่อว่า 100% รู้อยู่ลึกๆแก่ใจว่าความสม่ำเสมอเป็นกุญแจที่สำคัญที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จอยากมีร่างกายที่ดีออกกำลังกายวันเดียวคุมอาหารวันเดียวไม่มีทางเห็นผลลัพธ์แต่ถ้าทำไป3 เดือน4 เดือนผลลัพธ์เริ่มเกิดอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะเรียนรู้ยกระดับความสำเร็จตัวเองอ่านหนังสือ1 วันก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าอ่านหนังสือ3 เดือน4 เดือนเป็น10เล่มการเปลี่ยนแปลงจะเริ่มเกิดอยากมั่งคั่งร่ำรวยตั้งใจทำงานเพียงแค่วันเดียวผลลัพธ์ก็ไม่เกิดความก้าวหน้าก็ไม่เกิดแต่ถ้าตั้งใจทำงานครึ่งปี1 ปีจนผลงานเกิดศักยภาพแล้วมันเป็นตัวโฆษณาตัวตนของท่านนั่นแหละครับมันก็เป็นเกมที่พลิกทันทีเลยความสำเร็จค่อยๆเริ่มเกิดมันเกิดขึ้นจากการกระทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอนี่คือเหตุผลที่เราจะมาสร้างวินัยครับถ้าคุณผู้ฟังทำตามที่ผมได้แนะนำแล้วก็ได้ถ่ายทอดทุกท่านจะมีวินัยในชีวิตจะเกี่ยวโยงกับโลกฟิสิกอลของท่านก่อนอื่นเราจะมาเริ่มส่วนนี้ก่อนต้องบอกกันว่าบทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่ผมใช้ไปกับงานสัมมนานะครับเรื่องของวินัย What is discipline discipline หรือวินัยคืออะไรสั้นๆนะครับวินัยคือความสามารถในการทำสิ่งที่ต้องทำในเวลาที่ต้องทำแม้เราจะไม่อยากทำเท่านั้นเลยครับอีกรอบนะครับวินัยคือความสามารถในการทำในสิ่งที่ต้องทำในเวลาที่ต้องทำแม้เราจะไม่อยากทำก่อนอื่นเลยครับนี่คือประโยคลับจากคุณอิลุดคิปโชเก้และผมใช้บ่อยมากคนที่มีวินัยเท่านั้นที่จะเป็นผู้บงการหรือควบคุมชีวิตซึ่งทุกท่านอยากเป็นนายของชีวิตอยากจะควบคุมชีวิตตัวเองได้ไหมครับผมเชื่อว่าเกือบ100%เรารู้สึกว่าถ้าเลือกได้เราอยากจะควบคุมชีวิตตัวเองเราอยากจะควบคุมผลลัพธ์เราอยากจะควบคุมโชคชะตาเราอยากจะควบคุมนิสัยตัวเองแต่ความเป็นจริงในโลกนี้ก็คือมีน้อยคนเหลือเกินครับที่จะทำสิ่งนั้นได้และทุกท่านครับสิ่งที่ตรงข้ามกับการเป็นนายของชีวิตคืออะไรรู้ไหมครับการเป็นทาสของชีวิตครับครั้งหนึ่งคุณอิลุดคิปโชเก้ได้พูดในสุนทรพจน์ของเขา If you don't have discipline you will be a slave you will be a slave of your passion you will be a slave of your mood and your life หากท่านไม่มีวินัยท่านจะเป็นทาสของความหลงไหลท่านจะเป็นทาสของอารมณ์ท่านจะเป็นทาสของชีวิตและแน่นอนว่าท่านจะไม่มีทางเอาชนะเรื่องอื่นได้เลยหากท่านไม่มีวินัยครับนี่คือสิ่งที่คุณอิลุดคิปโชเก้กล่าวไว้ผมได้แปลมาคือจะมีความหมายทำนองนี้นะครับและในประสบการณ์ที่ผมได้เจอนะครับแน่นอนว่าตัวผมเองก็ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าการมีวินัยมันสำคัญขนาดไหนอันนี้จะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับเพราะถ้าทุกท่านเข้าใจสิ่งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เรามีต่อวินัยและความยากลำบากในชีวิตไปโดยปริยายย้อนกลับไปเมื่อปีคศ2020มันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งในชีวิตของผมครับผมได้เข้าเรียนหลักสูตรรบพิเศษของกองทัพอากาศคอมมานโด PJ นั่นเองมันคือหลักสูตรที่จะทำให้คนธรรมดากลายเป็นนักรบพิเศษเป็นหลักสูตรที่เรียกว่าคนเหนือคนหลักสูตรรบพิเศษครับ
จะทำให้นักเรียนต้องเจอกับสภาวะที่เหนื่อยที่สุดง่วงที่สุดหิวที่สุดทรมานที่สุดและเจ็บปวดที่สุดเพื่อที่จะเค้นศักยภาพที่อยู่เบื้องลึกที่สุดของมนุษย์ออกมาให้ได้เพราะงานที่เขาจะต้องไปทำต่อจากนั้นมันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจหมายถึงชีวิตดังนั้นทุกการฝึกทุกการทดสอบจะไม่มีคำว่าผ่อนปรนครับนี่คือหลักสูตรลบพิเศษครับทุกท่านและสิ่งที่ยากที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับมันคือการเผชิญหน้ากับความยากลำบากอย่างสม่ำเสมอครับทุกๆเช้านักเรียนอาจจะได้นอนน้อยได้นอนบ้างหรือไม่ได้นอนเลยแต่ช่วงเวลาตี 5:30หรือจริงๆตี 5ตรงนะครับนักเรียนทุกคนก็จะต้องตื่นแล้วก็จะมาวิ่งตอนเช้าไม่ว่าสภาพอากาศจะร้อนจะหนาวทุกคนก็ต้องวิ่งเสร็จทุกคนก็จะต้องมาเตรียมเสื้อผ้าให้พร้อมคือถ้าท่านใดเคยเรียนรอดอหรือเป็นทหารนะครับรองเท้าคอมแบทมันจะต้องมันใช่ไหมครับและหลักสูตรรบพิเศษเองก็สอนให้นักเรียนใส่ใจกับเรื่องนี้ครับถึงแม้ว่าท่านขัดเสร็จแล้วมันก็จะต้องไปเลอะต่อก็ตามแต่มันคือการปลูกฝังวินัยแล้วตัวตนของผมในตอนนั้นก็ได้เริ่มเข้าใจความสำคัญของการมีวินัยครับพอเราเริ่มทำสิ่งที่มันยากๆอย่างสม่ำเสมอได้และถ้าชั่วโมงบินหรือระยะเวลามันนานมากพอเรื่องที่ยากนั้นจะกลายเป็นเรื่องปกติครับหรือเป็นเรื่องที่ง่ายถึงแม้มันจะมีความท้าทายระหว่างทางที่บางครั้งเราก็รู้บางครั้งเราก็ไม่รู้และเราก็ไม่ได้เตรียมตัวแต่สิ่งที่มันทำให้ทุกคนได้รับแล้วก็ได้เจอศักยภาพของตัวเองก็คือการทำซ้ำๆทำสม่ำเสมอทำให้กล้ามเนื้อมันจำทำให้ทุกคนเคยชินกับความยากลำบากแล้วทุกท่านเชื่อไหมครับสิ่งที่ทุกคนจะรู้สึกได้ในหลักสูตรนั้นก็คือมนุษย์มีศักยภาพสูงกว่าที่เราจะคิดครับเรามีความอดทนสูงกว่าที่เราคิดเรามีความอึดมีความถึกและมีความทรหดทั้งภายนอกและภายในกว่าที่เราจะจินตนาการได้และการที่เราจะค้นพบศักยภาพนั้นก็คือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่อยากทำอย่างสม่ำเสมอและแน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาดหรือไม่ทำนี่คือช่วงเวลาที่ผมได้เข้าใจคำว่าวินัยนะครับจนกระทั่งทุกวันนี้ครับในตอนนี้ผมเป็นพลเรือนเป็นเขาเรียกว่าชาวบ้านธรรมดาผมก็เอานิสัยนั้นติดตัวมาด้วยทุกๆเช้าหลายท่านอาจจะรู้นะครับผมจะอยู่ในพวก 5 AM Club จะตื่นเช้านิดนึงตื่นมาก็วิ่งก่อน 10-12 โลบางวันก็เทสร่างกายก่อนซึ่งผมจะมีสูตรที่เรียกว่า Triple 20 Formula แต่ผมจะเป็น Triple 60เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้ทำนะครับทุกๆเช้าที่ผมตื่นมาครับผมจะวิ่งก่อนวิ่งเสร็จกลับมาทำสมาธิเสร็จเตรียมตัวทำงานอาบน้ำแล้วก็มาทำงานนี่คือกิจวัตรเคล็ดลับที่จะทำให้ทุกท่านมีวินัยครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านเจอเขาเรียกว่า Triple Formula ของตัวเองซึ่งผมมีแล้วก่อนอื่นเลยครับเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ดูภาพนี้ครับหากท่านจัดสมดุลทั้ง3อย่างนี้ได้ดีความสำเร็จของท่านจะยั่งยืนความสุขของท่านจะเขาเรียกว่ามั่นคงจะไม่มาแล้วเดี๋ยวก็ไปไม่ครับท่านจะเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองทันทีถ้าท่านควบคุม3อย่างนี้ได้อย่างแรกคือ physical ครับร่างกายของท่านอย่างที่2คือ emotional หรือ state สภาวะในตัวเองและตัวที่3ก็คือ spiritual ครับจิตวิญญาณผมจะให้ทุกท่านลองคิดภาพแบบนี้นะครับนี่มีแค่3ส่วนนี้เพียงพอแล้วที่จะทำให้ท่านค้นพบความสำเร็จตั้งแต่ภายใน Physical คือสุขภาพร่างกายของท่านหากท่านมีสุขภาพร่างกายดีตัวต่อไปก็คือ Emotion อารมณ์สภาวะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันหากอารมณ์ของเราอยู่ในโซนที่ดีเราก็จะรู้สึกอยากทำสิ่งดีๆลองสังเกตดูครับเวลาไหนที่อารมณ์ดีเราจะรู้สึกว่าคนรอบข้างดูเป็นมิตรกับเราเหลือเกินแต่วันไหนที่ท่านโกรธวันไหนที่ท่านเครียดท่านจะรู้สึกว่าใครมากระตุ้นตอบนิดหน่อยก็โกรธง่ายแล้วเจ้าสภาวะนี้แหละครับถ้าเราไม่บริหารหรือไม่ควบคุมให้ดีฐานชีวิตจะพังและตัวที่3คือ spiritual ครับจิตวิญญาณข่าวดีกับข่าวร้ายสำหรับตัวนี้นะครับข่าวดีก็คือถ้าจิตวิญญาณท่านดีการดึงดูดสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเลยข่าวร้ายก็คือถ้
หากจิตวิญญาณของท่านไม่เคยได้รับสัญญาณหรือพลังงานดีๆท่านจะดึงดูดสิ่งแย่ๆเข้ามาคำถามก็คือแล้วเราจะจัดการจิตวิญญาณอย่างไรเราไม่สามารถไปบงการหรือไปเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณได้โดยตรงครับแต่เราสามารถส่งพลังงานหรือส่งสัญญาณไปที่จิตวิญญาณได้ผ่านอารมณ์และร่างกายพูดง่ายๆนะครับหากร่างกายดีหากเรามีสภาวะดีทั้งสองอย่างนี้จะส่งพลังงานหรือส่งสัญญาณไปให้จิตวิญญาณและเมื่อจิตวิญญาณได้รับพลังงานดีๆที่มากขึ้นจิตวิญญาณของท่านจะอยู่ในโซน power เดี๋ยวตรงนี้ขอไขคำว่า power นะครับจิตวิญญาณของเราจะมีอยู่2โหมดครับ power และ force power คือจิตวิญญาณที่ได้รับการฝึกเป็นจิตวิญญาณของคนที่ฝึกมาแล้วสามารถคิดในสิ่งดีๆมีความสุขมีความพึงพอใจแล้วก็รักเพื่อนมนุษย์แต่จิตวิญญาณในโซน force ครับจะเป็นจิตวิญญาณที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ด้านมืดความโกรธความโลภความหลงตัณหาตะกละต่างๆหากจิตวิญญาณของเราอยู่ในโซน force นะครับอันนี้คือโซนด้านมืดชีวิตของเราก็จะหมกมุ่นอยู่แต่กับปัญหาหมกมุ่นอยู่แต่กับความโลภไม่รู้จักพอไม่มีความสุขรักผู้อื่นไม่เป็นอิจฉาอยากจะแข่งขันอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อจิตวิญญาณของคนคนหนึ่งถูกขับเคลื่อนด้วยฟอร์สดังนั้นหน้าที่เดียวเลยครับเราจะต้องเปลี่ยนจิตวิญญาณของเราให้ไปอยู่ในโซนพาวเวอร์ให้ได้และเมื่อไปอยู่ในโซนพาวเวอร์ครับจิตวิญญาณของเราจะทำให้เรารู้สึกรักชื่นชมขอบคุณและสงบสุขแต่แน่นอนครับหากเรามีรูปแบบขั้นตอนให้เริ่มทำเราก็จะทำมันได้ง่ายขึ้นในพาร์ทนี้ในส่วนของวินัยเราจะพูดถึงฟิสิกอลครับเพราะในช่วงก่อนหน้าผมพูดถึงสเตทแล้วก็สปิริตชัลไปเยอะแล้วฟิสิกอลก็คือร่างกายหากเรามีร่างกายที่ดีอารมณ์ของเราก็จะดีความลับอย่างหนึ่งที่ผมเจอกับประสบการณ์ตรงก็คือคุณผู้ฟังลองสังเกตดูก็ได้นะครับคนที่มีร่างกายที่ดีมีทั้งระดับฟิตเนสที่ดีและก็เฮลท์ที่ดีมักจะไม่ค่อยมีปัญหาชีวิตครับหรือถ้ามีเขาจะหาทางรับผิดชอบมันได้เร็วมากเขาจะจัดการทุกอย่างได้เร็วมากเมื่อฟิสิกอลของเขาดีลองสังเกตดูครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆคนที่ฝึกอารมณ์คนที่ฝึกความคิดจิตวิญญาณของตัวเองแต่มองข้ามฟิสิกอลเขาก็จะยังเจอปัญหาชีวิตอยู่เพราะเขาลืมรากฐานที่สำคัญที่สุดของตัวเองไปตราบใดที่เราจะยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกเราจะต้องพึ่งร่างกายครับร่างกายจะเปรียบเป็นบ้านของจิตวิญญาณหรือจะเปรียบเป็นยานพาหนะก็ได้คุณผู้ฟังยังจำวันแรกที่ได้รถคันใหม่มาได้ไหมครับคุณรู้สึกว่าโอ้โหไม่อยากให้ฝุ่นมาเกาะเลยคุณอยากจะล้างคุณอยากจะดูแลเอาใจใส่อยากจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตั้งแต่ขับตรงนั้นเลยขนาดเราซื้อรถได้นับไม่ถ้วนในชีวิตเรายังอยากดูแลขนาดนั้นแต่ร่างกายครับมันคือรถคันเดียวที่เราได้มาและเราเปลี่ยนไม่ได้ถึงเปลี่ยนได้ก็ไม่มีทางเหมือนเดิมเราก็ควรจะดูแลมันให้มากที่สุดถูกต้องไหมครับทุกท่านเอาล่ะครับหลังจากนี้เข้าสู่โหมดฟิสิกอลแบบเต็มตัวกันหากต้องการสร้างวินัยในส่วนของฟิสิกอลนะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลิสต์ออกมาในหัวตัวเองหรือจะเขียนออกมาก็ได้ครับร่างกายหากแบ่งเป็น2โซนครับโซนแรกคือฟิตเนสคือความฟิตคือความสามารถในการใช้ร่างกายเช่นนักกีฬากับ health คือความสมดุลภายในระบบของร่างกายในส่วนฟิตเนสครับคุณผู้ฟังคาดหวังให้ร่างกายตัวเองอยู่ในระดับไหนอยากวิ่งมาราธอนได้อยากวิ่ง10กิโลได้ในระยะเวลา50นาทีอยากที่จะดันพื้นดึงข้อได้เท่านั้นเท่านี้อยากที่จะว่ายน้ำได้2กิโลในฟิตเนสคุณผู้ฟังอยากได้แบบไหนครับลิสต์ออกมาให้ผมดีจะเขียนออกมาพิมพ์คอมเมนต์ก็ได้นะครับเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจเผื่อบางท่านยังคิดไม่ออกครับไม่ใช่อะไรกับส่วนของ health ครับคุณผู้ฟังคาดหวังให้ฟิสิกอลของตัวเองเป็นแบบไหนอยากจะหายจากการเป็นภูมิแพ้อยากจะไม่ปวดหลังอยากจะไม่ปวดหัวปวดตัวหรืออะไรก็ตามที่ท่านรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาภายในสุขภาพของท่านคาดหวังให้เป็นแบบไหนมีความสดชื่นกระฉับกระเฉง
อะไรทำนองนั้นก็ได้นะครับและส่วนต่อไปครับที่เรามักจะตั้งเป้าหมายกันบ่อยมากเพราะมันวัดค่าได้อยากมีน้ำหนักเท่าไหร่หรืออยากมี body fat เป็นตัวเลขเท่าไหร่จะไม่ตั้งก็ได้ครับหรือถ้าท่านได้ตั้งไว้อย่างน้อยมันก็วัดค่าได้คืออะไรที่มันวัดค่าได้มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันจับต้องได้นั่นเองทีนี้ครับผมให้เวลาคุณผู้ฟังลองตอบคำถามกับตัวเองก่อนนะครับ fitness กับ health เดี๋ยวผมดูของตัวเองด้วยเลยแล้วกันครับจริงๆผมก็เคยทำไว้ด้วยขอให้ทุกท่านใช้เวลาคิดอย่างลึกซึ้งนะครับเพราะ physical ดีเดี๋ยวทุกอย่างมันจะตามมาเองเอาละครับทุกท่านเรามาเริ่มกันต่อผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังได้ลิสต์ออกมาแล้วว่าอยากจะมีฟิตเนสในระดับนี้อยากจะมีสุขภาพในระดับนี้คำถามก็คือแล้วเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้มันมาแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงแน่ๆเหมือนที่ผมบอกไว้ในตอนแรกครับมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ภายในชั่วข้ามคืนถูกต้องไหมครับท่านจะต้องใช้วินัยในการสร้างมันขึ้นมาแล้วทำอย่างไรล่ะเราถึงจะมีแรงขับเคลื่อนในการทำสิ่งที่สำคัญแบบนั้นบ่อยๆต่อจากนี้ครับผมจะทำให้คุณผู้ฟังค้นพบแรงขับเคลื่อนจากภายในตัวของตัวเองเรามาเริ่มข้อแรกครับ outward mindset ข้อนี้อาจจะใช้เวลาคิดพอๆกับข้อที่แล้วเลยผมอยากให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการแบบนี้นะครับสมมุติว่าเราจะทำอะไรสักอย่างและเรามีเป้าหมายที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเป้าหมายแบ่งออกมาเป็น2ประเภทครับ1คือ inward mindset พูดง่ายๆก็คือเป็นเป้าหมายที่ทำเพื่อตัวเองอยากทำงานหนักเพื่อที่จะอยากรวยอยากมีชีวิตที่ดีอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถอยากจะมีคนชื่นชอบในตัวเองอันนี้คือ inward mindset แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น outward mindset ครับผมอยากจะรวยเพื่อที่จะเอาเงินไปสร้างองค์กรการกุศลเพื่อจะสร้างคุณค่าให้สังคมผมอยากจะรวยเพื่อที่จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าอยู่กับผมและสามารถพึ่งพาผมได้หรือผมอยากจะมีสุขภาพดีเพราะผมอยากจะใช้เวลาให้กับคนที่ผมรักและทำให้เขารู้สึกว่าเขาพึ่งพาผมได้ตลอดเวลาเพราะผมสุขภาพดีนี่คือ outward mindset มันคือเป้าหมายอะไรก็ตามที่ว่าด้วยการทำเพื่อผู้อื่นครับทีนี้คำถามที่สำคัญคุณผู้ฟังคิดว่า inward mindset กับ outward mindset แบบไหนจะทำให้เรามีแรงขับเคลื่อนมากกว่ากันครับบางท่านอาจจะรู้คำตอบแล้วนะครับ outward mindset ครับทำไมการทำเพื่อคนอื่นหรือการทำสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือกับตัวเองมันถึงขับเคลื่อนเราได้มากเหตุผลเป็นแบบนี้ครับเราจะมาเข้าสู่วิชาชีววิทยากันแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวสมองของมนุษย์ครับถูกแบ่งออกมาเป็น3โซนแต่ผมขอย่อให้เหลือ2โซนโซนแรกคือโซนลิมบิกสมองส่วนลิมบิกคือสมองส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับอารมณ์เกี่ยวกับสัญชาตญาณอารมณ์โกรธอารมณ์อยากอารมณ์รักแรงบันดาลใจที่มันเป็นอารมณ์มันอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ยากเหลือเกินเกิดขึ้นในโซนลิมบิกกับสมองส่วนที่2ครับคือ Neocortex สมอง Neocortex ครับคืออะไรก็ตามที่ว่าด้วยเรื่องของเหตุผลคุณผู้ฟังครับ30 คูณ 25ได้เท่าไหร่ครับ100บวก995ได้เท่าไหร่ครับนั่นแหละครับช่วงเวลาท่านคิดเลขนั้นก็คือท่านกำลังใช้สมองส่วน Neocortex อะไรก็ตามที่เราทำเพื่อตัวเองมันอาจจะต้องวัดค่าได้วัดผลได้สมอง Neocortex จะไปจับความต้องการเหล่านั้นครับแต่เมื่อใดก็ตามที่เราตั้งเป้าหมาย outward mindset ทำเพื่อผู้อื่นปรารถนาที่จะสร้างคุณค่าให้บางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองแรงบันดาลใจมันจะเกิดขึ้นภายในสมองส่วนลิมบิกมันเป็นแรงขับเคลื่อนทางสัญชาตญาณของเราครับและสมองควบคุมทุกอย่างในตัวเราเหมือนที่ผมเคยพูดไว้ในโฆษณาคาลิตี้ครับเราใช้สิ่งนี้ตลอดเวลาถ้าสิ่งนี้ดีทุกอย่างก็ดีอันนี้ไม่ใช่ทายอินนะครับความจริงแล้วก็คือเป้าหมายอะไรก็ตามที่เราทำแค่เพื่อตัวเองมันแค่เพื่อตัวเองครับตัวเราเล็กนิดเดียวเองมันเลยไม่สามารถไปกระตุ้นลิมบิกได้เท่าที่ควรแต่ทีนี้ถ้าลองเปลี่ยนลองทำเพื่อคนอื่นที่ว่านี้มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเราแน่ๆสมองลิมบิกจะกระตุ้นแรงบันดาลใจให้ท่านทันทีและย้ำอีกครั้งครับเราจะเป็นไปตามสมองของเราครับและทุกท่านครับลองคิดดูนะครับ
ถ้าเราสามารถทำให้สมองของเราขับเคลื่อนให้เราทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความมุ่งมั่นมันจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือเคล็ดลับข้อแรกครับผมอยากให้คุณผู้ฟังตอบคำถามให้ได้หน่อยเป้าหมายฟิสิกอลที่ท่านได้ตั้งมามันมีอะไรบ้างที่พอจะเป็นเหตุผลเพื่อที่จะทำเพื่อผู้อื่นได้บ้างจริงๆใช้กับเรื่องความสำเร็จก็ได้นะครับหรือจะเอานิยามความสำเร็จของท่านมาตั้งแล้วก็เขียนไปด้วยเลยก็ได้มันไปสร้างคุณค่าอะไรให้กับผู้อื่นบ้างเป้าหมายที่ท่านมีใช้เวลาตรงนี้ค่อยๆตอบคำถามครับและถ้าท่านตอบได้มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญมากที่จะทำให้ท่านมีวินัยกับทุกเรื่องและผมก็ใช้สิ่งนี้เช่นกันครับและส่วนต่อไปนี้จะเป็นส่วนที่2ในส่วนข้อที่1ครับเพียงแค่คุณผู้ฟังรู้ว่าเป้าหมายที่เราทำเราสามารถทำเพื่อผู้อื่นได้ด้วยเป็นไงครับรู้สึกดีไหมครับรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจที่จะลงมือทำมากขึ้นไหมครับผมเชื่อว่า100%เพราะสุดท้ายแล้วจักรวาลสร้างพวกเรามาด้วยภารกิจบางอย่างที่ทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าปัจเจกบุคคลหรือตัวเราเพียงคนเดียวเสมอครับมันอาจจะออกไปในเชิงปรัชญานะครับแต่บางอย่างก็ไม่สามารถอธิบายด้วยหลักเหตุผลแบบ100%เช่นกันนี่คือโลกของเราครับเอาล่ะครับเรามาดูข้อที่2หากท่านอยากจะมีวินัยโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างร่างกายที่ดีนะครับสภาพแวดล้อมครับท่านจะต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้เอื้ออำนวยกับตัวท่านที่สุดเราจะพูดแค่ในวงของฟิสิกอลครับเพราะถ้าฟิสิกอลดีอิโมชันและสปิริตชัลมันก็จะดีตามผมอยากจะมีระดับฟิตเนสเท่านี้ผมอยากจะมีสุขภาพดีแบบนั้นแบบนี้อยากจะมีน้ำหนักเท่านี้ผมสามารถตอบได้ว่าท่านจะสำเร็จหรือไม่เพียงแค่ผมขอดูสภาพแวดล้อมรอบตัวท่านหน่อยผมจำได้ว่าผมเคยพูดเรื่องนี้ในหนังสือ Atomic Habits นะครับที่ผมมีโอกาสได้คุยกับโค้ชดูแลสุขภาพท่านหนึ่งเขาชื่อคุณเรนะครับที่เขากล่าวเอาไว้ก็คือเริ่มแรกเลยหากคุณอยากดูแลสุขภาพจัดการตู้เย็นของคุณก่อนไม่ต้องไปเริ่มอะไรให้มันยุ่งยากเอาตู้เย็นของคุณให้อยู่ก่อนขนมนมเนยอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพจริงๆคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรดีและไม่ดีจัดการตรงนั้นก่อนแล้วที่เหลือค่อยว่ากันมันคือการเปลี่ยนหรือ modify environment หรือสภาพแวดล้อมครับทีนี้ครับคุณผู้ฟังดูตามนี้นะครับตอนนี้เป้าหมายของเราคือการมีฟิสิกอลที่ดีคุณผู้ฟังว่าตู้เย็นของท่านมีอาหารประเภทไหนมากกว่ากันครับระหว่างอาหารที่ดีหรืออาหารที่แย่ติ๊กตอกบางท่านอาจจะลุกไปเปิดดูเลยนะครับโจทย์ข้อแรกก็คือจัดการตู้เย็นของท่านให้เรียบร้อยครับหรือถ้าอาหารบางประเภทไม่ต้องใช้ตู้เย็นรวมด้วยครับมันคือหนึ่งในสภาพแวดล้อมของท่านนี่คือส่วนแรกอาหารส่วนที่2ครับการที่เราจะดูแลฟิสิกอลของเราให้ดีมันก็จะต้องมีการออกกำลังกายเข้ามาเกี่ยวโยงกันถูกต้องไหมครับชุดวิ่งหรือชุดออกกำลังกายของท่านอยู่ตรงไหนครับมันทำให้ท่านสามารถไปหยิบจับมันได้ง่ายๆหรือเปล่าหรือท่านจะต้องโอ้โหเดินไปตั้งไกลไปต้องปลดตู้เปิดตู้แล้วก็หยิบเสื้อผ้ามาลดแรงต้านให้น้อยที่สุดครับน้อยที่สุดยกตัวอย่างเช่นคือจริงๆเวลาที่ผมตื่นมาวิ่งตอนเช้าก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากวิ่งนะครับแต่มันเป็นนิสัยติดตัวไปแล้วและเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำอย่างไรให้มันติดตัวไปทั้งชีวิตผมจะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือ1ใส่ชุดวิ่งนอนจริงๆชุดวิ่งมันใส่สบายนะครับแล้วก็2เอารองเท้าวิ่งไปวางใกล้ๆประตูตื่นมาจะได้เห็นเลยและ3เตรียมน้ำด้วยครับเผื่อท่านหิวน้ำมันคือการ modify สภาพแวดล้อมครับทีนี้เราพูดในโซนฟิสิกอลถ้าคุณผู้ฟังอยากจะดูแลสุขภาพจัดการสภาพแวดล้อมให้ดีครับหรือผมอาจจะใช้ชุดคำถามนี้ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมีเป้าหมายอะไรก็ตามทำอย่างไรได้บ้างให้สภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยให้ท่านเริ่มต้นทำได้ง่ายที่สุดเพราะหลายกิจวัตรครับแค่ได้เริ่มทำก็เท่ากับว่าสำเร็จไปแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังคงไม่มีท่านใดนะครับตั้งใจจะวิ่ง5 กิโลแต่พอไปวิ่ง1 กิโลปุ๊บเลิกเลยส่วนใหญ่เราจะไม่เลิกครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆเพราะเขาเรียกว่าเครื่องมันติดแล้วนั่นเองดังนั้นครับย้ำอีกรอบครับเราจะต้องมีสภาพแวดล้อมแบบไหนที่จะทำให้เราเริ่มต้นสิ่งนั้นได้ง่ายมากขึ้นครับ
เขียนต่อมาจากที่ท่านได้ลิสต์ออกมาเลยครับทีนี้ผมได้จบข้อที่2ไปแล้วเรามาเริ่มที่ข้อที่3ข้อนี้สำคัญมากผมนำส่วนนี้มาจาก 5am ครับและทุกท่านสามารถเอาไปประยุกต์ใช้หรือ modify ได้ตามแบบฉบับของตัวเองมันมีชื่อว่า Triple 20 Formula ครับสมมุติว่าถ้าผมมีเคล็ดลับหนึ่งถ้าคุณผู้ฟังทำได้ตั้งแต่แรกวันนั้นจะเป็นวันของท่านเลยทุกท่านจะทำตามไหมครับและเรามาดูกันสิ่งนั้นคืออะไร Triple 20 Formula ครับคือสิ่งที่ว่าด้วยกิจวัตรแรกเริ่มที่ท่านต้องเริ่มทำในวันนั้นและกิจวัตรเหล่านั้นล้วนแล้วเป็นกิจวัตรของการพัฒนาตัวเองครับในแบบฉบับของคุณโรบินชาร์มานะครับเขาได้บอกเอาไว้ว่าสิ่งแรกที่คุณจะต้องลิสต์ออกมาหรือวางแผนก็คือ1ชั่วโมงหลังจากตื่นนอนแบ่งออกมาเป็น3ส่วนก็จะได้ส่วนละ20นาที20นาทีแรกเอาไปใช้กับการออกกำลังกาย20นาทีที่2เอาไปใช้กับการอยู่กับความสงบหรือจะจดบันทึก journal ตัวเองก็ได้และ20นาทีที่3ใช้ไปกับการเรียนรู้หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองเติบโตขึ้นสิ่งนี้จะก่อให้เกิดโมเมนตัมครับหากเราเริ่มกิจวัตรตอนเช้าของเราได้ดีวันนั้นก็จะดีเพราะโมเมนตัมมันถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่แรกเริ่มของวันแล้วและมันเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงจะต้องตื่นมาวิ่งตอนเช้าทุกวันเลยเพราะเพื่อสร้างโมเมนตัมครับและมันยังมี outward mindset อยู่แต่ตรงนี้ขอไม่ลงลึกนะครับผมเลยขอให้คุณผู้ฟังเอามา modify กับตัวเองท่านอาจจะเป็น triple 20 triple 30 หรือ triple 60 เลยก็ได้ถ้าท่านมีเวลาเยอะลอง list ออกมาให้ตัวเองนะครับนี่จะเป็นของขวัญชิ้นที่ดีที่สุดที่ท่านจะมอบให้กับตัวเองนะครับกิจวัตรแรกที่ท่านจะทำหลังจากตื่นนอน2อย่างหรือ3อย่างก็ได้สิ่งนั้นมีอะไรบ้างครับถ้าเป็นไปได้นะครับและผมเชื่อว่าจริงๆมันเป็นไปได้ขอให้เพิ่มกิจวัตรการออกกำลังกายเป็นกิจวัตรแรกๆครับและถ้าท่านต้องการฝึกโลกภายในของตัวเองด้วยเติมการนั่งสมาธิหรือการอ่านเข้าไปลิสต์ออกมาได้เลยครับหรือจะดูตามรูปนี้ก็ได้ครับเท่านี้เลยครับถ้าคุณผู้ฟังทำตามนี้ได้โมเมนตัมเกิดและเมื่อโมเมนตัมเกิดท่านจะไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกแล้วหากวันหนึ่งเกิดขึ้นด้วยกิจวัตรของการมีวินัยโมเมนตัมนั้นก็จะไปโดนวันที่2ท่านก็จะมีวินัยเมื่อวันที่1วันที่2มีวินัยวันที่3ท่านก็จะรู้สึกไม่อยากกลับไปจุดที่0อีกแล้วเมื่อนั้นแหละครับวงล้อแห่งวินัยได้หมุนขึ้นแล้วและย้ำอีกครั้งครับถ้าท่านดูแลฟิสิกอลของตัวเองด้วยวินัยอย่างสม่ำเสมออิโมชันจะดีสปิริตชัวลจะดีชีวิตจะดีและท่านจะกลายเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้เลยเพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่มีฟิสิกอลดีเขาจะรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้และผมกำลังส่งสิ่งนี้ให้กับทุกท่านครับและคนที่จะทำให้มันเกิดผลลัพธ์ได้หรือไม่นั้นคือใครครับตัวท่านเองทีนี้ผมจะมีกฎข้อสุดท้ายให้นะครับ 3 days rule ครับสมมุติว่าท่านเริ่มต้นกิจวัตรได้แล้วจำเป็นจริงๆที่จะต้องติดภารกิจอย่างอื่นแล้วไม่สามารถทำได้3วันครับเหมือนที่คุณดเวย์น จอห์นสันได้บอกอย่าหยุดออกกำลังกายเกิน3วันเพราะถ้าเกินจากนั้นโมเมนตัมจะหายกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในช่วงแรกเริ่มทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยากที่มันมีความหมายต่อความสำเร็จมันล้วนแล้วมีความท้าทายเสมอแต่ครับถ้าท่านสามารถยืนระยะได้จนถึง3 เดือนครับทุกอย่างจะง่ายหมดเลยมันจะเปรียบเสมือนค่า default ของโทรศัพท์และกิจวัตรนั้นก็เปรียบเสมือนค่า default ในตัวตนของท่านและครับถ้าท่านสามารถทำกิจวัตรนั้นได้12 เดือนติดกันท่านจะไม่มีทางกลับไปอยู่จุดเดิมได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามครับนี่ก็คือบทเรียนที่ผมนำมาให้ในการสร้างวินัยในโลกฟิสิกอลนะครับเพราะเราพูดกันถึงเรื่องอิโมชันเรื่องสปิริตชัวลเยอะไปแล้วแต่สุดท้ายแล้วฟิสิกอลมันคือสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจความสวยงามมันทำให้เราสัมผัสความงดงามของโลกใบนี้ได้
และมันคือยานพาหนะเดียวที่เราได้รับมามันคือบ้านมันคือคฤหาสน์ของจิตวิญญาณหากบ้านไม่ดีที่เหลือก็จะพังเปรียบเสมือนตึกเช่นกันครับหากเสาหลักไม่ดีตึกก็จะพังไม่ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนร่างกายของท่านเปรียบเหมือนกับโครงเหล่านั้นครับและบ้านของท่านก็คือพื้นฐานสำคัญของทุกสรรพสิ่งในชีวิตครับและเช่นเคยครับทุกอย่างล้วนต้องเกิดขึ้นจากวินัยหากเราไม่มีวินัยเราจะกลายเป็นทาสแต่ถ้าเรามีวินัยเราคือผู้คุมชะตาชีวิตเรามีเครื่องมือตัวหนึ่งนี่คือเครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะทำให้ท่านรู้กิจวัตรตัวเองรู้การพัฒนาของตัวเองและรู้ว่าจะใช้เวลาอันมีจำกัดอย่างไรให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดนี่คือเครื่องมือนั้นครับสมุดเล่มเล็กนี้ครับและผมใช้ติดตัวตลอดนะครับสมุดเล่มเล็กนี้จะมีสิ่งที่ท่านจดไว้อยู่ไม่กี่ส่วนแรกครับคือกิจวัตรที่ท่านจะทำส่วนที่2คือเป้าหมายส่วนที่3คือเขาเรียกว่าคำกล่าวปณิธานและส่วนที่4คือสิ่งใดก็ตามที่ท่านรับปากสมุดเล่มนี้จะเป็นตัวบันทึกสิ่งนั้นมันจะทำให้ท่านมีวินัยมันจะทำให้ท่านมีความน่าเชื่อถือและมันจะทำให้ท่านรู้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรนี่คือเครื่องมือที่พูดง่ายๆคือมันแทบจะไม่ได้มีอะไรเลยครับแต่มันมีจิตวิญญาณของพวกเราอยู่ในนั้นครับและแน่นอนครับด้วยความที่ทางผู้ร่วมงานได้รังสรรค์ขึ้นมาในนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าโค้ดไว้ในหนังสือคอยเป็นกำลังใจในวันที่ท่านรู้สึกมีไฟน้อยลงหรือกำลังเจอแรงต้านหนักๆโค้ดเหล่านี้จะเป็นโค้ดที่ให้แรงบันดาลใจแก่ทุกท่านและมันเป็นเหตุผลที่เราสร้างสมุดแห่งการพัฒนาตัวเองเล่มนี้ขึ้นมาและเรายินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่จะได้ส่งมอบสิ่งเหล่านี้ให้ท่านและถ้าหากทุกท่านต้องการซื้อสมุดเล่มนี้ครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างสามารถเข้าซื้อได้ใน The Library Shop ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วจะรีบส่งไปให้ถึงบ้านท่านครับเพราะผู้ร่วมงานพวกเราทุกคนพร้อมที่จะส่งมอบการพัฒนาตัวเองให้แก่ทุกท่านและเช่นเคยครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมและออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาไปก่อนวันนี้เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันเพราะการเรียนรู้จะทำให้เราเข้าถึงอิสรภาพจากทุกข้อจำกัดในชีวิตและขอให้จักรวาลคุ้มครองครับสวัสดีครับ